ทีนี้วาระที่3เนี่ยมันจะมีของ 3.1.4 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นการขุดเจาะบ่อบาดาลในพื้นที่อำเภอในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู6อำเภอ 1,998 บ่ออันนี้บอกไหมว่าที่ไหนบ้างมีรายละเอียดอยู่ครับส่งให้ปภไปแล้วครับมีรายละเอียดว่าทั้ง6อำเภอนี่มีที่ไหนบ้างมีหมู่ที่ตำบลครบครับมันเฉพาะหมู่ที่ตำบลเหรอมันต้องบอกพิกัดด้วยสิเพราะว่าในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมันก็มีหลายบ่อทำไงจะทราบได้ว่าเป็นบ่อของอบจ.อันนี้มันต้องลงทะเบียนทรัพย์สินไหมตรงนี้ทางอบจ.เป็นเครื่องจักรกับพนักงานนะครับในส่วนของค่าน้ำมันค่าวัสดุอุปกรณ์ใช่ถามเรื่องทรัพย์สินตรงนี้มันจะมีโครงการที่ทางอำเภอเขาจะเสนอขึ้นมาว่าไปเป่าล้างบ่อบาดาลนะมันจะได้รู้ว่าบ่อไหนทีนี้ถ้าหากว่าทางอบจ.มารายงานแบบนี้เนี่ยบอกว่าตอนนี้เพิ่งขุดไปเนี่ยแล้วมันจะไปเป่าล้างมันจะไปซ้อนกันมันจะมีวิธีการรีเช็คกันได้ยังไงคือถ้าจะรายงานแบบนี้มันต้องเป๊ะเป็นพิกัดนะมันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกันเอาไงคือถ้าจะคงรายงานแบบนี้ไว้นะต้องมีพิกัดนะมีไหมคืออย่างนั้นชื่อฝ่ายที่ทำเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าเรารู้ว่าตกลงอันเนี้ยเขาเพิ่งทำถ้าหากว่าใครจะเสนอโครงการเพื่อไปทำอะไรเกี่ยวกับฝ่ายพวกนี้เราจะได้สอบทานได้ทีนี้พอมาบ่อบาดาลปุ๊บบอกว่าเกือบ 2,000 อย่างเงี้ยมันจะตรวจสอบได้ไงว่าโครงการที่เราจะพิจารณาในวาระต่อไปเนี่ยมันไม่มาซ้ำซ้อนกับของอบจ.อันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนนะเดี๋ยวลองหาทางเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูนวดแผนไทยนี่หมายถึงว่าทำไปแล้วหรือยังไม่ได้ทำแล้วก็ทำที่ไหนไม่ใช่คือไปบอกว่าอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าเงินจำนวนนี้ของอำเภอเมืองเนี่ยก็มีสิทธิ์ทำในเขตเทศบาลแล้วเกิดถ้าอำเภอเมืองเข้ามาขออบรมอาชีพนวดแผนไทยเราต้องรู้ว่าไม่ซ้ำซ้อนกับเทศบาลเมืองอันเนี้ยต้องชัดพัฒนาอาชีพกลุ่มชุมชนเนี่ยอย่างเงี้ยกว้างไปต้องบอกว่าทำแล้วที่ไหนยังไงอันนี้มันจะมีผลกระทบกับทางโครงการของอำเภอเมืองที่เขาจะเสนอขึ้นมาอันนี้ต้องเขียนให้ชัดหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอกสารแนบคืออะไรไหนแนบตรงไหนเป็นแผ่นขวางครับท่านครับเนี่ยอย่างเงี้ยไปเขียนบอกว่าศูนย์เรียนรู้คือทำอะไรฝึกอาชีพฝึกคือถ้าแบบนี้ผมก็ต้องให้เวลาเขาเสนอโครงการผมก็ต้องให้ทางเกษตรและสหกรณ์เป็นคนยืนยันว่าที่โครงการที่เขาจะเสนอซ้ำซ้อนกับที่คุณทำไหมคือที่ประชุมมารับทราบได้แต่ว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยของเทศบาลกับของอบจ.เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดต้องเป็นคนยืนยันแล้วว่าโครงการที่ทางอำเภอเสนอขึ้นมาซ้ำซ้อนกับที่คุณทำหรือเปล่าเกษตรและสหกรณ์ก็เหมือนกันเวลาเขาเสนอโครงการขึ้นมาคุณต้องเป็นคนยืนยันแล้วว่าไม่ซ้ำซ้อนหรือซ้ำซ้อนไม่งั้นคณะกรรมการประเมินสถานการณ์ไม่รู้ในหลักการเป็นอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้ก็ถือว่ารับทราบไปก่อนนะครับแล้วหน่วยงานที่รายงานเข้ามาแล้วแต่ว่าไม่เข้ามาประชุมอะอย่างหน่วยทหารในพื้นที่อะเขารายงานมาว่าไงบ้างมีโครงการอะไรบ้างในพื้นที่มีไหมหน้าไหนวะมีครับมีว่ายังไงบ้าง
มีตามแผนขวางครับโครงการขุดลอกแหล่งน้ำเดิม5โครงการ ที่ไหนบอกไหม ไม่ได้บอกครับท่านครับ ไม่ได้ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ ครับ แล้วถ้าแบบนี้ สมมติว่าวันนี้อำเภอเสนอโครงการขึ้นมาเราจะรีเช็คได้ไง ในส่วนของของนปปมีอยู่5โครงการพื้นที่ชัดเจนครับท่านครับ แค่นั้นเองใช่ไหมทางนั้นถ้าสมมติว่าทางฝ่ายทหารเขาไม่ได้เข้านี่ทางฝ่ายเลขาต้องเป็นคนรีเช็คนะต่อไปหลักเกณฑ์ 3.2 นะครับก็ตามนี้หลักเกณฑ์ที่ว่านี้ทางฝ่ายเลขาจะนำเสนอให้ที่ประชุมทราบอีกทีดีไหมเชิญ ขออนุญาตครับหลักเกณฑ์ที่ใช้ประกอบการพิจารณานะครับในข้อแรกการแจ้งรายงานประชาชนในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากภัยพิบัตินะครับตามประกาศข้อ 4.1 ของกรมป้องกันนะครับให้พิจารณาจ้างแรงงานภาคประชาชนโดยใช้อัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะครับวันละ300นะครับกิจกรรมที่เสนอขออนุมัติต้องเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและทางราชการนะครับที่ดำเนินการแล้วสามารถป้องกันหรือยับยั้งหรือลดผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตและสามารถสร้างความเข้มแข็งของชุมชนให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติครับเช่นการจ้างแรงงานประชาชนกำจัดผักตบชวาหรือวัชพืชเพื่อเปิดทางน้ำนะครับและทำปุ๋ยหมักเพื่อลดรายจ่ายในการประกอบอาชีพการเกษตรครับในข้อ 4.2 เป็นเรื่องของการจัดฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพระยะสั้นนะครับสำหรับประชาชนนั้นให้ใช้หลักเกณฑ์นะครับก็คือเบิกจ่ายได้ตามเท่าที่ดำเนินการจริงคือยกตัวอย่างเช่นค่าใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์การฝึกอาชีพเท่าที่จ่ายจริงนะครับคนละไม่เกิน 2,000 บาทครับค่าใช้จ่ายตอบแทนวิทยากรวันละไม่เกิน500 บาทไม่เกิน10 วันครับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานปฏิบัติการฝึกอบรมเท่าที่จ่ายจริงภายในวงเงินไม่เกิน 10,000 บาทครับค่าอุปกรณ์ลงทุนประกอบอาชีพที่ได้รับการฝึกอบรมเท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน 4,000 บาทครับสำหรับในข้อ 4.3 ในเรื่องของการซ่อมแซมระบบประปาทั้งผิวดินและระบบบาดาลนั้นการเป่าล้างบ่อบาดาลนะครับหรือกิจกรรมอื่นที่คณะกรรมการประเมินฐานเห็นว่ามีความจำเป็นนะครับก็มีในส่วนของการกำหนดราคาการเป่าล้างบ่อบาดาลนั้นอ้างอิงอัตราราคางานต่อหน่วยสำนักมาตรฐานงบประมาณเมื่อเดือน 2558 นะครับงานเป่าล้างและทดสอบปริมาณน้ำบ่อบาดาลโดยถือราคาตามระดับราคาน้ำมันดีเซลหมุนเร็วประมาณท่าราคา 25 บาทถึง 25.99 ลิตรนั้นจำนวน 7,590 บาทต่อ1บ่อครับสำหรับการพิจารณากำหนดราคาซ่อมแซมระบบประปาทั้งผิวดินและระบบบาดาลทางฝ่ายเลขาได้พิจารณาราคาโดยการสืบราคาวัสดุอุปกรณ์จากห้างร้านจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูและก็จังหวัดใกล้เคียงครับโดยถือราคาวัสดุอุปกรณ์รายการซ่อมแซมของห้างร้านที่เสนอราคาต่ำสุดเป็นเกณฑ์เพื่อให้คณะกรรมการใช้ประกอบการพิจารณาอนุมัตินะครับตามเอกสารแนบ 3ครับท่านให้คณะกรรมการได้พิจารณานะครับในส่วนนี้มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับถ้าไม่มีไปวาระที่4นะครับเรื่องเพื่อพิจารณาเชิญฝ่ายเลขาเสนอครับขออนุญาตครับเรื่องที่วาระที่4เรื่องพิจารณาการพิจารณาโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัตินะครับฝ่ายเลขาได้รวบรวมข้อมูลแผนงานโครงการตามที่ส่วนราชการและอำเภอได้จัดส่งมาเมื่อวันที่14สิงหาคมนะครับ2558โดยอำเภอทุกอำเภอได้เสนอแผนงานโครงการเพื่อขอใช้วงเงินทดลองราชการรวม36โครงการนะครับวงเงิน 21,845,217 บาทถ้วนนะครับโดยโครงการแยกเป็นโครงการอย่างนี้ครับโครงการจ้างแรงงานราษฎรจำนวน18โครงการนะครับวงเงิน 719,700 บาทนะครับมีอำเภอสุวรรณคูหานะครับโครงการด้านการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นตามข้อ 4.2 จำนวน15โครงการนะครับวงเงิน 6,584,520 บาท
นะครับมี2อำเภอคืออำเภอนาวังกับอำเภอสุวรรณคูหาครับโครงการเป่าล้างบ่อบาดาลเสนอขอทุกอำเภอครับรวม570บ่อวงเงิน 4,326,300 บาทครับโครงการซ่อมแซมระบบประปาทั้งผิวดินและบาดาลมี1อำเภอคืออำเภอศรีบุญเรืองนะครับ56แห่งวงเงิน 759,400 บาทครับรวมเป็นเงิน4โครงการทั้งสิ้น 12,389,920 บาทครับสำหรับโครงการที่เสนอขอใช้เงินที่ยังไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามประกาศนะครับมีทั้งหมด6โครงการเป็นวงเงิน 9,455,297 บาทครับจึงเรียนมาเพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาโครงการเป็นรายอำเภอตามลำดับครับในโอกาสนี้ขอเชิญอำเภอเมืองครับท่านครับ ครับในส่วนของอำเภอเมืองเนี่ยนะครับได้ดำเนินการสำรวจนะครับในส่วนที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะครับก็มีที่ขอรับการเสนอโครงการขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเป่าล้างบ่อบาดาลนะครับ53บ่อนะครับเป็นเงิน 4,2,270 บ่อนะครับมีโครงการเดียวนะครับเรียนมาเพื่อทราบครับของพะเมืองนี่ก็จะมีปัญหาว่าที่ถามทางท้องถิ่นจังหวัดไว้มันไปพวกเนี้ยไปซ้ำกับบ่อบาดาลที่ว่า1,900 กว่าบ่อเกือบ 2,000 นี่คือเฉพาะปีนี้ใช่ไหมทีนี้ถ้าเฉพาะปีนี้เนี่ยการไปเป่าล้างมันก็ไม่น่าจะไปเป่าล้างในพื้นที่ตรงในบ่อบาดาลเหล่านั้นทราบได้ยังไงว่าที่อำเภอเมืองเสนอมาจะไม่ไปซ้อนกับของอบจ.ดังๆไม่ได้ยินต้องเช็คค่าพิกัดนิดนึงครับเพราะพอดีมีบางหมู่ที่มันที่ทางอำเภอเมืองเสนอมานี่แล้วก็อบจ.ไปเจาะด้วยอย่างนี้ครับนั่นแหละครับผม ทีนี้วันนี้จะที่ประชุมจะอนุมัติได้ไงเราจะรู้ได้ไงว่าหมู่ที่2ของตำบลบ้านพร้าวเนี่ยตกลงทั้งหมู่บ้านเนี่ยมันมีบ่อบาดาลอยู่กี่บ่อแล้วบ่อที่อำเภอเมืองเขาเสนอมาว่า1บ่อเนี่ยมันใช่บ่อของอบจ.ไหมก็เล่นรายงานมาแบบนั้นใครจะไปรู้ถ้ารายงานมาคนรายงานต้องรับผิดชอบคุณต้องยืนยันว่าซ้ำซ้อนไม่ซ้ำซ้อนตกลงยืนยันว่าอะไรถ้าซ้ำซ้อนจะได้ตัดถ้าไม่ซ้ำซ้อนจะได้ให้ถ้าเกิดเป็นบ่อใหม่นี่อย่างที่นายเรียนให้ทราบนะครับว่ามันคงจะต้องไม่ต้องได้เป่าแน่นอนนะครับก็ถูกสิตอนนี้จะถามคุณว่าหมู่2บ้านพร้าวเนี่ยบ่อใหม่บ่อเก่าคราวนี้หมู่2นี่อย่างยกตัวอย่างเช่นอบจ.ผมเปิดดูในบัญชีตรงนี้หมู่2ไม่มีเจาะแต่จะไปเจาะที่หมู่10ที่15นะครับผมหมู่15ครับหมู่15ลำดับที่2ตำบลบ้านพร้าวอย่างนี้ครับ4โครงการนี่จะซ้ำกันนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นบ่อเดียวกันหรือเปล่าที่ตอบไม่ได้นี่ก็คือลำดับที่2หมู่15อย่างนี้ครับจะเช็คได้วันนี้เช็คได้เพียงเท่านี้ครับผมแล้วใครจะเป็นคนยืนยันเชิญครับคือตอนที่อำเภอเองสำรวจลงไปเนี่ยนะฮะแล้วก็ให้เขารายงานกลับขึ้นมาเนี่ยเราบอกไปนะฮะว่าบ่อบาดาลที่เราจะดำเนินการช่วยเหลือเนี่ยต้องเป็นบ่อบาดาลที่มีการก่อสร้างนะหรือว่าขุดเจาะมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า5ปีตามที่ซักซ้อมไปแล้วก็5ปีตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือจะต้องไม่เคยได้รับการดูแลรักษานะครับในเรื่องของบ่อมาเนี่ยเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า2ปีเราบอกสเปคในเรื่องของการสำรวจไปอย่างนั้นแล้วก็แต่ละบ่อเราทำพิกัดไปครับท่านฮะว่าบ่อ1 2 3 4เนี่ยพิกัดคือพิกัดที่เท่าไหร่ครับท่านครับถ้างั้นก็ต้องให้ท้องถิ่นจังหวัดไปตรวจสอบว่าบ่อพวกนี้ซ้ำซ้อนกับบ่อเมื่อ5ปีที่แล้วหรือเปล่าขออนุญาตครับนิดนึงครับอบจ.ดำเนินการไปเจาะนี่เป็นบ่อของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับไม่ใช่ประปาที่เป็นของสาธารณะครับผมเป็นอยู่ในที่ของประชาชนแล้วประชาชนเป็นผู้ยื่นขอเจาะบ่อครับไม่อย่างนั้นเนี่ยตรงวาระเมื่อกี้ที่รายงานเนี่ยคุณต้องเขียนให้ชัดครับผมครับมันจะได้ไม่มาเป็นอุปสรรคของการพิจารณาใช่ไหมเขียนให้มันชัดๆเมื่อคุณศาสตร์ไปแบบนั้นปุ๊บนี่เขาอนุมัติอะไรไม่ได้เลยนะเขากลัวไปซ้ำซ้อนของคุณ
ถ้าแบบนั้นจะเขียนว่ายังไงกรรมการจะได้สบายใจ เนี่ยไอ้ตรง3 จุดอะไรเนี่ยของโครงการเจาะบ่อบาดาลในพื้นที่จังหวัดลำพูนจำนวน6 อำเภอพันก็ต้องเขียนประโยคมีภาษาที่ออกมาทำให้สบายใจอ่ะยิ่งท่านในอำเภอเมืองบอกว่าบ่อบาดาลที่ไปเป่าล้างเนี่ยเฉพาะที่5 ปีแล้วก็ไม่มีการบำรุงรักษาเกิน2 ปี ถามว่าพวกเนี้ยมันไปกระทบอะไรกับที่เป็นทรัพย์สินของอบจ.หรือไม่คือถ้าลักษณะกิจกรรมของอบจ.เนี่ยเป็นอย่างที่ว่าจริงๆอ่ะต้องเขียนให้ชัดมันจะได้รู้ว่าไม่ซ้ำซ้อนกันอ่ะจะเขียนว่ายังไงขออนุญาตครับตามที่รายงานผมเขียนไปว่าจำนวน6 อำเภอรวม 1,998 บ่อค่าใช้จ่ายเฉลี่ยบ่อละ 22,000 ในวงเล็บค่าใช้จ่ายโดยประมาณอบจ. 7,000 บาทและมีราษฎรสมทบ 1,500 บาทในตัวที่รายงานมาครับตรงนี้พอใช้ได้ไหมครับขออนุญาตถามเลยครับคือมันต้องลงละเอียดไปด้วยไม่ใช่บอกว่าเอ้ยของอบจ.เนี่ยทำใช้เงินแค่นี้ที่ทำไมส่วนราชการอื่นรวมทั้งกระทรวงทรัพย์เองที่ไปทำบ่อเท่าไหร่นะของกระทรวงทรัพย์ของกรมตามบาดาลนะฮะหากว่าบ่อปิดก็ประมาณ240,000เศษครับคือมันจะเกิดการเปรียบเทียบว่าอ้าวทำไมอบจ.ทำแค่ 20,000 ใช่ครับ ทำไมกระทรวงทรัพยากรน้ำบาดาลทำไมต้อง 200,000 มันต่างกันตรงไหน ผมขออนุญาต ผมทางนี้ผมรู้แต่ว่าทางนู้นน่ะต้องเขียนให้ชัด ครับ จะเขียนว่ายังไง ไม่ใช่ครับเฉยๆแล้ววันเนี้ยประชุมวันนี้นี่รายงานการประชุมนี่ส่งกระทรวงก่อนเที่ยงนะครับเพราะประชุมบ่าย 2ประชุมกระทรวงบ่าย 2นะครับต้องเขียนให้ชัดครับขออนุญาตครับขออนุญาตหารือครับท่านประธานครับเขียนไปอย่างนี้ได้ไหมครับว่ากรณีบ่อที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดดำเนินการเป็นโครงการที่อบจ.ทำ MOU ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ซึ่งไม่เป็นประปาในที่สาธารณะไม่รู้คือคุณจะทำไงที่เขียนออกมาแล้วคนอื่นเขาไม่เสียหายอ่ะตอนนี้เสียหายคือ1คุณไม่รู้คุณบอกไม่ได้ว่าคุณไปทำที่ไหนบ้างคนอื่นจะอนุมัติโครงการก็ไม่กล้าอนุมัติ2คุณมาเขียนแบบนี้ว่าคุณใช้เงินแค่บ่อหนึ่ง 20,000ทำไมคนอื่นต้องใช้ 200,000คือเขียนแบบคนอื่นเขาได้รับผลกระทบอ่ะเขียนยังไงอ่ะที่ทำให้คนอื่นเขาสามารถทำงานต่อได้อ่ะไม่มาติดไอ้ประโยคแค่นี้ของคุณอ่ะถ้าสมมติว่าทาง1,900 กว่าบ่อเนี่ยเขามีบัญชีมีที่อยู่เสร็จเนี่ยค่ะกับอันที่ขอเสนอใหม่แล้วไม่ตรงกันอย่างเงี้ยมันน่าจะง่ายกว่านะคะคือตอนเนี้ยไอ้มารายงานแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าอำเภอเขายืนยันว่าไอ้บ่อที่ไปเป่าร้านเนี่ยไม่ใช่บ่อใหม่แต่นี่เขาเอาบ่อใหม่มารายงานอำเภอเขาบอกว่าเขาเป่าร้านเฉพาะบ่อที่ขุดเจาะมาแล้วไม่น้อยกว่า5 ปีและไม่มีการบำรุงรักษามาแล้วไม่น้อยกว่า2 ปีเพราะฉะนั้นถ้าจะรายงานต้องรายงานข้อมูลตัวนี้ซึ่งอบจ.ซึ่งเป็นส่วนที่อบจ.ไปดำเนินการอยู่โดยวิธีเนี้ยด้วยวิธีการ MOU เนี่ยต้องบอกว่ามีบ่อที่ทำมาแล้ว5 ปีกับไม่มีการบำรุงรักษาไปแล้ว2 ปีเนี่ยกี่แห่งซึ่งเป็นส่วนที่อบจ.ทำหรืออีกทีต้องรายงานมาว่าปีเนี้ยอบจ.ได้ไปเป่าล้างบ่อบาดาลของตัวเองนะที่ไหนบ้างคือรายงานตัวนี้มามันไม่มีประโยชน์ขออนุญาตครับตัวนี้ 1,900 กว่าแห่งนี่เป็นเจาะใหม่ทั้งหมด ก็ถูกไง ครับ
ก็ไม่มีประโยชน์เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปทำในไอ้บ่อเจาะไม้ก็ถูกแต่ว่าเขาต้องรายงานมาด้วยว่าเขาต้องรายงานมาเรื่องเป่าล้างบ่อว่า5 ปีเจาะมาแล้ว5 ปีบ่อที่คุณไปเจาะมาบ่อที่อบจ.ขุดเจาะเองอ่ะโดยการทำ MOU กับชาวบ้านน่ะ5 ปีแล้วปีเนี้ยไม่ได้ไปเป่าล้าง ถ้าจะรายงานต้องรายงานแบบนั้น แต่ถ้ารายงานแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นการขุดเจาะในปีนี้ แล้วทางนี้ก็ยืนยันเข้ามาว่าไอ้ที่ขอเป่าล้างมาน่ะไม่ใช่บ่อที่ขุดเจาะในปีนี้ เข้าใจประเด็นนะตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นการขุดเจาะบ่อบาดาลในปี2558โดยความร่วมโดยใช้เครื่องจักรของอบจ.แล้วก็ชาวบ้านออกค่าอะไรนะแล้วก็เป็นการเจาะบ่อบาดาลในที่ของเอกชนใช้เป็นประโยชน์ใช้สอยเฉพาะในครัวเรือนนั่งเรียบเรียงไปก่อนเดี๋ยวจะย้อนกลับมาใหม่นะแต่ตอนนี้ที่จะต้องเพิ่มของท่านในอำเภอเมืองก็คือว่าท่านเสนอมาทั้งหมดเนี่ยกี่บ่อเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ท่านก็บอกท่านก็ต้องเพิ่มประโยคที่ว่าที่เสนอมาทั้งหมดเนี้ยเป็นบ่อบาดาลที่ขุดเจาะมาแล้วเกินกว่า5 ปีและในรอบ2 ปีไม่มีการเป่าล้างบ่อบาดาลอันนี้ได้ไหมผมเติมให้ได้ไหมได้นะไปเลขาโจทย์ได้ไหมคือก็บอกไม่น้อยกว่า2 ปีเจาะมาแล้ว5 ปีอันนี้คือส่วนที่ทางอำเภอรายงานขึ้นมาทีนี้พอเขียนแบบนี้ปุ๊บเราจะทยอยพิจารณาเป็นรายอำเภอไปไหมฝ่ายเลขาถามกรรมการว่ามีท่านใดจะทักท้วงโครงการของอำเภอเมืองบ้างรอบแรกนี้เอาแค่ว่าเห็นชอบว่าให้สามารถใช้เงินนี้ได้หรือเปล่าก่อนส่วนเรียงลำดับความสำคัญนี้เดี๋ยวค่อยพิจารณาอีกทีมีท่านผู้ใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับมีไหมครับถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบให้อำเภอเมืองใช้จ่ายเสนอเห็นชอบโครงการของอำเภอเมืองนะครับกี่โครงการนะกี่ที่นะ53 แห่งเป็นเงินต่อไปอำเภออะไรครับครับขบวนการของอำเภอศรีบุญเรือนจะมีขบวนการสำรวจคล้ายคลึงกับอำเภอเมืองนะครับคือลักษณะเกณฑ์เดียวกันคือบ่อตั้งแต่5 ปีแล้วก็ไม่มีการซ่อมบำรุงเป่าล้างนี่อยู่2 ปีแล้วก็ได้ทำหนังสือถึงท้องถิ่นว่าเขาไม่มีการดำเนินการเป่าล้างบ่อนี้แล้วก็ไม่มีการตั้งประมาณไว้นะครับของศรีบุญเรือนขอเป่าล้างบ่อมา116 บ่อเป็นเงิน800,000 กว่าบาทแล้วก็ซ่อมบำรุงประปาหมู่บ้านอีก56 แห่ง700,000 กว่าบาทก็รวมประมาณ1.5 ล้านครับมีบัญชีอยู่ใช่ไหมศรีบุญเรืองเชิญคณะกรรมการพิจารณานะครับช่วยกันดูหน่วยงานใดที่มีโครงการซ้ำซ้อนกับของอำเภอต้องรีบยืนยันนะครับถ้าไม่ยืนยันถือว่าท่านเห็นชอบนะครับศรีบุญเรืองนี่กี่ตำบลเนี่ย12 ตำบลเหรอ12 ครับมันน่าจะแยกได้สัก3 อำเภอตั้งในอำเภอสัก3 คนเลย
มิน่าหนึ่งตั้งในอำเภอแบบน้ำหนักเยอะๆเพื่อไปลดความอ้วนเหรอผอมแน่เขาวเนี้ยมีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ท่านในอำเภอศรีบุญเรืองรอตอบอยู่ครับ มีไหมต้องลงคะแนนโดยวิธีลับไหมกากบาทตั้งกรรมการนับคะแนนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไหมเอาไหมหรือจะให้แบบทำเป็นหนังสือคือผมจะขอความขอมติเลยคือผมว่าเกรงใจไม่รู้ว่าท่านกำลังดูอยู่หรือท่านกำลังทำอะไรผมไม่แน่ใจ บริขาคือจะขอมติเลยเดี๋ยวก็จะถูกตำหนิว่ารวบรัดนั่งรอไปเฉยๆผมก็ไม่รู้ว่าถึงเมื่อไหร่ เชิญครับ ถามเป็นรายบุคคลดีกว่าทสจว่าไงมีอะไรไหมมีประเด็นที่จะต้องสอบถามเพิ่มเติมไหมครับมีไหมเพราะว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ของกระทรวงทรัพย์เหมือนกันครับก็เมื่อกี้นะฮะผมอยากเพิ่มเติมประเด็นข้างต้นเกี่ยวพิกัดเนี่ยถ้าหากว่าเป็นบ่อใหม่ที่ย้อนหลังประมาณ3 ปีประมาณไปเนี่ยนะครับผู้ที่หรือหน่วยงานที่เจาะบ่อบาดาลนั่นนะครับต้องมายื่นขอใบอนุญาตจากหน่วยงานผมซึ่งเป็นหน่วยในการออกใบอนุญาตให้เจาะให้ใช้ในใบอนุญาตนั้นนะครับก่อนที่ออกได้ก็คือมีพิกัดสำแดงที่ตั้งบ่อทุกบ่อนะครับประเด็นก็คือว่าหากอำเภอมีโครงการเป่าล้างบ่อเพื่อการนี้นะครับให้ท่านเนี่ยแจ้งสมมติว่าอย่างอำเภอเมืองเนี่ย53 บ่อให้แจ้งตรงนี้มาเราจะตรวจสอบกับพิกัดของเราที่มีอยู่ก็ยืนยันให้ท่านได้นะครับว่าซ้ำหรือซ้อนกันหรือไม่นะครับก็ขออนุญาตเรียนเบื้องต้นแค่นี้ครับแล้วแน่ใจว่าทุกหน่วยที่เขาเจาะบ่อบาดาลเขาได้รับใบอนุญาตจากทสจ.ช่วงหลังครับหมายว่า3 ปีประมาณย้อนหลังเนี่ยนะครับเราไล่บ่อเข้าสู่ระบบตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาล2520เนี่ยค่อนข้างที่ครบถ้วนครับแล้วอย่างกับของอบจ1,900 กว่าบ่อนี่มีไหมมีครับเขาขออนุญาตหมดเลยเหรอขอฮะขอครับปีเฉพาะปี 2-3 ปีมานี้3 ปีย้อนหลังเนี่ยผมการันตีว่าชัวร์ครับฉะนั้นอำเภอที่เป่าล้างบ่อเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเอาพิกัดตรงนั้นที่ท่านไปจับเฉพาะบ่อที่ดำเนินการขอใช้งบประมาณเพื่อการนี้ส่งมานะครับเราจะตรวจสอบกับพิกัดที่เรามีอยู่ในเอกสารนะครับของอบจ.ทั้งหมดเนี่ยยืนยันท่านไปนะครับก่อนดำเนินการนะอันนั้นยืนยันได้ว่าบ่อมีจริงได้รับอนุญาตจริงแต่ว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีหน่วยไหนไปเป่าล้างเมื่อปีที่แล้วบ้างเพราะตอนนี้ประเด็นคือเรากำลังอนุมัติงบเป่าล้างใช่ไหมเราต้องการจะตรวจสอบว่าบ่อเหล่านั้นเนี่ยมีหน่วยงานอื่นไปเป่าล้างในปีนี้ไหมคนละประเด็นตอนนี้ที่จะให้ยืนยันคือว่าบ่อเหล่านี้ที่เขาขออนุมัติเป่าล้างเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ่อที่เจาะมาแล้วเกินกว่า5 ปี2 ปีที่ผ่านมาอย่างน้อย2 ปีไม่มีการเป่าล้างผมกำลังถามว่าหน่วยงานของเราเนี่ยได้ไปเป่าล้างบ่อเหล่านี้ในปีนี้หรือไม่ไม่มีครับท่านผู้ว่าไม่มีโอเคแรงงานคงไม่มีพมจ.ไม่มีพช.มีไหมท้องถิ่นมีไหมไปเป่าล้างบ่อเหล่านี้ปีนี้ไม่มีแล้วนู่นอะไรที่เลยไปนู่นของหน่วยไหนครับชลประทานทางนู้นมีไหมครับไม่มีนะโอเคก็ตกลงยืนยันสาธารณสุขมีไหมไม่มีถือว่าเห็นชอบนะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์ต่อไปครับอำเภอครับของอำเภอหนองสังนะครับเสนอมา1 โครงการนะครับโครงการเป่าล้างบ่อบาดาล
เพื่อการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ 10 ตำบลนะครับรวมทั้งหมด 87 บ่อเป็นเงิน 660,330 บาทครับมีโครงการเดียวครับแล้วก็เงื่อนไขในการที่เราสำรวจก็เช่นเดียวกับอำเภอเมืองและอำเภอศรีบุญเรืองนะเป็นบ่อที่ก่อสร้างมาเกิน 5 ปีนะครับแล้วก็ไม่มีการเป่าล้างในช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมาครับ มีถ้าจะถามทุกท่านก็เสียเวลาท่านใดมีโครงการเป่าล้างในพื้นที่เหล่านี้กรุณายืนยันด้วยครับในปีนี้มีไหมครับจริงๆเมื่อกี้ของศรีบุญเรืองมีซ่อมแซมระบบประปาผิวดินแล้วก็ระบบบาดาลด้วยนะถือว่าเห็นชอบไปพร้อมกันหรือเปล่าครับไปเลยค่ะหน่วยงานต่างๆช่วยดูด้วยนะครับว่ามีซ้ำซ้อนกันไหมซ่อมแซมระบบประปาผิวดินและระบบบาดาลเพราะหลักเกณฑ์การอนุมัติโครงการก็คือว่า 1. ไม่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานทำไปแล้ว 2. หน่วยงานนั้นไม่มีงบประมาณที่จะทำต่อไปในปีนี้เราถึงได้เอามาใช้เงินงบสำรองราชการอันนี้นะครับอันนี้ฝ่ายเลขาต้องบันทึกไว้ให้ชัดนะเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขทุกอย่างนะของโนนสังมีกิจกรรมประเภทเดียวนะครับที่ประชุมเห็นชอบไม่มีผู้ใดคัดค้านนะครับต่อไปอำเภอครับนากลางครับของอำเภอนากลางเสนอขอรับการสนับสนุนโครงการเป่าล้างบ่อบาดาล46 บ่อเป็นเงิน 349,140 บาทครับซึ่งกระบวนการสำรวจเหมือนกับอำเภอต่างๆที่ผ่านมาครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ได้ตั้งงบประมาณดำเนินการไว้ครับโอเคครับที่ประชุมเห็นชอบนะครับต่อไปครับสุวรรณคูหาครับครับกราบเรียนว่าครับผมประสงค์เราอ่อนครับในอำเภอสุวรรณคูหาครับขออนุญาตเรียนคณะกรรมการทุกท่านครับผมเพิ่งย้ายมานะครับมาจากอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับในส่วนของสุวรรณคูหาได้ดำเนินการสำรวจแล้วได้3โครงการครับคือโครงการแรกคือโครงการจ้างแรงงานกำจัดวัชพืชนะครับนี่18โครงการนะครับเป็นเงิน 719,700 บาทนะครับอีกโครงการที่2เป็นโครงการฝึกอาชีพระยะสั้นนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบจากภัยแล้งเนี่ยครับจากภัยพิบัตินะครับดำเนินโครงการเป็นเงิน 131,000 บาทนะครับอีกโครงการหนึ่งโครงการที่3โครงการเป่าล้างบ่อบาดาลนะครับจำนวน176บ่อนะครับใช้หลักเกณฑ์ตามที่ท่านในอำเภอได้นำเรียนมาสักครู่ครับเหมือนกันครับรวมเป็นเงินนะครับ2,186,540 บาทครับนำเรียนเพื่อทราบครับก็ประเด็นพิจารณานะครับเป็นประเภทกิจกรรมไปโครงการจ้างแรงงานหรือกำจัดวัชพืชทั้งหมดเนี่ยกี่โครงการนะท่านในอำเภอทั้งหมดเป็นเงิน318,000โครงการเหรอที่จะซ้ำซ้อนกันที่เห็นก็จะอาจจะของแรงงานของท่านมีกิจกรรมซ้ำซ้อนกับพื้นที่เหล่านี้ไหมครับที่ทำไปแล้วในปีนี้ไม่มีนะโอเคขออนุญาตเรื่องนี้ได้สอบถามแรงงานไปแล้วครับว่าไม่มีงบประมาณครับไม่คือปีนี้ของท่านแรงงานจังหวัดท่านมีงบจ้างงานเร่งด่วนทีนี้ผมก็จำไม่ได้หรอกว่าอนุมัติไปที่ไหนบ้างแต่ว่าท่านทราบไม่ซ้ำนะโอเคหน่วยงานอื่นมีงบประมาณเรื่องนี้ไหมครับในพื้นที่ของท่านอำเภอสุวรรณคูหาครับมีไหมครับอันนี้ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ใช่ไหมครับว่า300 บาทค่าแรงวันละ300ใช่ไหมของท่านแรงงานจังหวัดยัง150อยู่นะ
ท่านในอำเภอนาวังจะถามเรื่องอะไรครับ ไม่ผมคิดว่าท่านจะสงสัยว่าทำไมกระทรวงแรงงานไปกำหนดค่าแรงขั้นต่ำ300แล้วทีเวลาไปจ้างแรงงานชาวบ้านทำไมจ่ายแค่150ผมถามเขามา3 ปีแล้วก็ตอบไม่ได้เขาไปออกระเบียบของเขาจ้างงานเร่งด่วนจ่ายค่าแรงวันละ150มันก็เป็นภาระของหน่วยในพื้นที่อ่ะหน่วยอื่นก็ไปจ้างวันละ300หมดแล้วยกเว้นกระทรวงแรงงานน่าสงสารมากเลยน้ำท่วมปากพูดไม่ออกฟ้องศูนย์ดำรงธรรมโอเคกิจกรรมแรกของท่านในอำเภอสวนคูหาที่ประชุมเห็นชอบนะครับมีท่านผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับไม่มีกิจกรรมอันที่2ฝึกอาชีพอันนี้หลายหน่วยเลยลองดูซิซ้ำซ้อนกับกิจกรรมของท่านไหมครับมีไหมครับเมื่อกี้มีอยู่อันหนึ่งเรื่องที่เขาพูดถึงเรื่องว่านอกจากซ้ำซ้อนส่วนราชการแล้วเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะทีนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นหน้าที่ใครที่ยืนยันท้องถิ่นจังหวัดก็คงไม่ไหวอ่ะอันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของทางอำเภอนะครับท่านตรวจสอบเพราะท่านกำกับดูแลอบต.กับช่วยผู้ว่าดูแลเทศบาลอยู่แล้วอันนี้ถือว่าท่านเป็นคนยืนยันนะครับว่าไม่ซ้ำซ้อนแล้วก็ท้องถิ่นไม่ได้ตั้งงบไว้นะครับขอบันทึกไว้อย่างนั้นนะครับท่านนายอำเภอครับทุกกิจกรรมย้อนไปถึงตั้งแต่เมืองศรีบุญเรืองนากลางโนนสังขอย้อนนิดนึงนะครับว่าท้องถิ่นไม่ได้ตั้งงบประมาณดำเนินการในปีนี้แล้วก็ไม่มีงบประมาณเพื่อทำกิจกรรมเหล่านี้ท้องถิ่นในพื้นที่โอเคของท่านในอำเภอสุวรรณคูหาอันแรกจ้างแรงงานอันที่2ฝึกอาชีพนี่หน่วยงานใดหน่วยงานอื่นดูครับซ้อนไหมครับซ้ำซ้อนไหมครับเพราะว่ามีหลายหน่วยงานมากเลยที่จะดูเรื่องทำเรื่องฝึกอาชีพอย่างเช่นของท่านแรงงานจังหวัดเนี่ยผมก็ต้องขอให้ท่านดูว่ามันไม่ซ้ำซ้อนกับทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานนะเพราะมีทั้งศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานมีอะไรด้วยถ้าซ้ำซ้อนท่านต้องรีบทักท้วงนะครับลักษณะการยืนยันก็2ประเด็นคือไม่ได้ดำเนินการในปีนี้กับไม่มีงบที่จะดำเนินการในพื้นที่เหล่านี้มีไหมครับพช.มีไหมพมจ.มีไหมพมจ.นี่ก็แจกเงินทั่วไปหมดไม่มีนะโอเคโดยอื่นมีไหมครับไม่มีนะครับไม่มีถือว่าเห็นชอบต่อไปเป่าล้างบ่อบาดาลก็ลักษณะเดียวกันต่อไปของอำเภอนาวังครับเชิญท่านอำเภอครับครับเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดท่านคณะกรรมการทุกท่านครับของอำเภอนาวังมีที่จะเป่าล้างบ่อบาดาลอยู่92บ่อครับก็สิ่งที่อำเภอนาวังทำแล้วก็ให้ความสำคัญก็คือองค์ประกอบที่จะเป่าล้างบ่อบาดาลคือ1ไม่ซ้ำซ้อนโดยการแจ้งพิกัดครับพิกัดและก็ที่สำคัญที่สุดในอำเภอลงไปสำรวจด้วยตัวเองในพื้นที่แล้วก็บ่อทั้ง92บ่อของนาวังเนี่ยจะต้องเป็นบ่อที่ทางท้องถิ่นขึ้นทะเบียนไว้แล้วครับแล้วก็เกินมาอายุเกิน5ปีครับแล้วก็ใน2ปีที่ผ่านมาไม่มีหน่วยงานใดไปเป่าล้างครับก็เข้าองค์ประกอบทุกอย่างทุกประการนะครับลักษณะโครงการที่2ก็ส่วนใหญ่ที่อีก27โครงการครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการฝึกอาชีพระยะสั้นซึ่งตรวจสอบทุกหน่วยงานแล้วไม่ซ้ำซ้อนบางหน่วยงานอาจจะมีชื่อใกล้เคียงกันบ้างแต่ว่าไม่ซ้ำซ้อนในพื้นที่ดำเนินการแน่นอนครับอีกลักษณะหนึ่งนอกจากฝึกอาชีพระยะสั้นแล้วก็จะเป็นเรื่องระบบการกระจายน้ำนะครับ
ก็ทั้งสองลักษณะ ของนาวังอำเภอเล็กแต่งบเยอะครับขอมาตั้ง16 ล้านครับ แล้วแต่คณะกรรมการจะพิจารณาแล้ว ผมว่าลักษณะกิจกรรมที่ท่านขอมา2 อันแรกนี้คงไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าขอให้หน่วยงานพวกเราตรวจสอบดูความซ้ำซ้อนเรื่องฝึกอาชีพนะครับถ้ามีท่านช่วยทักท้วงด้วยนะครับเชิญเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเอาฝึกอาชีพก่อนฝึกอาชีพจะได้ผ่านไปทีละกิจกรรมเป่าล้างบ่อบาดาลที่ประชุมเห็นชอบนะครับฝึกอาชีพมีผู้ใดทักท้วงเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับมีไหมครับถ้าไม่มีก็ฝึกอาชีพนี้ก็ผ่านนะครับต่อไปก็เป็นโครงการประเภทอื่นๆที่ท่านนายอำเภอได้เรียนแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นกิจกรรมกระจายไปก็เป็นซ่อมแซมระบบประปาซ่อมแซมระบบประปานี่จะขอให้ท่านนายอำเภอได้อธิบายเพิ่มเติมสักนิดครับการซ่อมแซมระบบประปาคือขณะนี้เนี่ยสภาพข้อเท็จจริงก็คือว่าประปาไม่สามารถระบบประปาไม่สามารถกระจายน้ำได้ทั่วถึงเมื่อคำนึงถึงประกาศของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการทำโครงการเพื่อที่จะป้องกันและยับยั้งภัยแล้งเพราะฉะนั้นระบบในเรื่องของการกระจายน้ำจึงเป็นเรื่องสำคัญและที่สำคัญมากที่สุดก็คือในเรื่องของการวางท่อที่จะไปช่วยเหลือในเรื่องของการอุปโภคบริโภคเป็นหัวใจสำคัญของการแก้ภัยแล้งครับท่านครับหมายเลขาเข้าหลักเกณฑ์ไหมครับคือที่ดูโครงการท่านตั้งแต่โครงการที่3ครับท่านครับก่อสร้างหอทางสูงเพื่อป้องกันอะไรเดี๋ยวเอานี่ก่อนระบบประปานี่ซ่อมแซมระบบประปาเนี่ยวางระบบท่อใช่ไหมครับท่านซ่อมแซมระบบประปาเนี่ยวางท่อเมนโครงการวางท่อเมนประปาระบบประปาเนี่ยมันจะไม่เข้าหลักเกณฑ์ครับท่านครับมันเป็นไม่เข้าหลักเกณฑ์ตรงไหนว่าไปคือต้องชี้แจงให้ท่านเข้าใจคือในประกาศมันจะเป็นการซ่อมสร้างนะครับท่านครับจ้างแรงงานส่วนใหญ่ในลักษณะนี้คงต้องหาลือนะครับว่าจะทำกิจกรรมนี้ได้หรือไม่ไปที่กรมนะครับท่านครับลักษณะที่เป็นการทำใหม่คือทำขึ้นใหม่ครับท่านครับขออนุญาตนิดหนึ่งครับชี้แจงมันไม่ได้ทำขึ้นใหม่แต่เป็นเพียงการต่อเติมระบบประปาเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ต่อเติมขึ้นมาเช่นมีคลองส่งน้ำมีคลองน้ำอยู่แล้วเราก็ทำคลองส่งน้ำต่อเพื่อให้น้ำเนี่ยมันกระจายไปสู่พื้นที่มันก็น่าจะเป็นการป้องกันภัยแล้งได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นอยู่ที่คณะกรรมการพิจารณาเดี๋ยวท่านนายอำเภอฮะคือกำลังพูดถึงวางท่อเมนระบบประปาทีนี้เขาพูดว่าเหมือนกับว่าท่านไปวางท่อใหม่ข้อเท็จจริงคือยังไงคือมันมีระบบอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าไปขยายไปขยายเท่านั้นเองครับคือเหมือนกับว่าท่อเมนระบบประปาได้หมายถึงว่าประปาหมู่บ้านครับประปาหมู่บ้านครับแต่ว่าไม่ครอบคลุมทุกครัวเรือนครับที่อยู่ในคือมันมีประปาอยู่แล้วครับมีระบบประปาอยู่แล้วแต่ไปวางท่อเพิ่มครับวางท่อเมนเนี่ยนะครับขยายเขตครับผมขยายระบบประปาหมู่บ้านโดยการวางท่อเมนเพิ่มเติมครับผมพอได้ไหมหลักเกณฑ์รู้สึกว่ากรรมการชุดนี้นี่ป้องกันจังหวัดเป็นกรรมการเหรอหรือใครหรือปลัดจังหวัดฮะแล้วมันไม่เข้าเพราะกรมการปกครองก็มีหนังสือสั่งมันนั่นเยอะแยะถามทำไมไม่เข้าท่านครับกรณีที่เป็นข้อสงสัยน่าจะหารือครับเพื่อความปลอดภัยครับปลอดภัยของใครเลยของทุกคนนะครับแล้วกรรมการด้วยครับเพราะว่าพอเขาบอกว่ามันค่อนข้างจะมินเมียอยู่ไม่ใช่ทีนี้ความ
ความไม่สบายใจเนี่ยมันเกิดขึ้นจากชื่อโครงการหรือเปล่าเราจะได้มาปรับชื่อได้เรียนท่านนายอำเภอว่าปรับชื่อโครงการให้มันสื่อให้มันสื่อใช่ไหมเพราะว่าพอดูอย่างนี้ปุ๊บที่ทางฝ่ายเลขาบอกว่าเหมือนกับสร้างใหม่วางท่อใหม่ใช่ไหมแต่ว่าข้อที่จริงมันไม่ใช่แบบนั้นต้องใช้ว่าขยายเขตปรับปรุงขยายเขตประปาแล้วก็ประเด็นที่หารือไปมันจะได้ชัดเจนเชิญฮะคือน่าจะมีคำว่าคือขยายต่อเข้าไปนะคะขยายแล้วต้องเป็นท่อเมนไหมฮะท่านอันนี้ไม่ทราบท่อเมนนะแต่ว่าถ้าจะมีส่วนว่าเป็นขยายซึ่งมันจะไม่เป็นโครงการที่เหมือนที่บอกว่าเป็นโครงการใหม่นะคะต่อขยายองค์ประกอบที่ผมเข้าใจนี่ชัดเจนไหมว่าคือประปาหมู่บ้านมันในนี้มันไม่ได้เขียนต้องหมายว่าโครงการขยายเขตบริการขยายพื้นที่บริการคงประปาหมู่บ้านโดยการวางท่อเมนเพิ่มเติมอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยได้ไหมทีนี้พอปรับเวอร์ดิ้งปุ๊บนี่ต้องหารือไหมไปเลขาเพื่อความปลอดภัยของประธานกองกรรมการด้วยแต่ว่าในหลักการเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าในเรื่องพื้นที่เรื่องอะไรนี้ไม่ซ้ำซ้อนนะหน่วยงานต่างๆเพราะประปาหมู่บ้านนี่มันมีหน่วยไหนอะกระทรวงทรัพย์มีไหมเรื่องประปาหมู่บ้านมีงบลงไปทำไหมไม่มีครับไม่มีสาธารณสุขมีไหมครับมีแล้วซ้ำซ้อนกับพื้นที่พวกนี้ไหมไม่ปีที่แล้วไม่ได้มีงบมาสร้างครับปีนี้ก็ไม่มีโอเคส่วนของท้องถิ่นก็เป็นหน้าที่ของทางท่านนายอำเภอที่จะไปสอบไปให้เขายืนยันมานะครับตกลงว่าเรื่องพื้นที่มีปัญหาเหลือแต่ว่ากิจกรรมเนี้ยสามารถใช้จากเงินจำนวนนี้ได้หรือไม่ใช่ไหมแต่ว่าในหลักการถ้าหากว่าไม่ผิดหลักเกณฑ์นี่ที่ประชุมเห็นชอบหรือต้องรอหารือกลับมาแล้วค่อยเอาเข้าที่ประชุมอีกทีต้องงั้นไหมท่านผู้ว่าครับขออนุญาตนิดนึงครับในประกาศกรมป้องกันข้อ 4.3 เนี่ยเขาบอกว่าการซ่อมแซมระบบประปาทั้งผิวดินและระบบบาดาลทั้งบนดินและใต้ดินเนี่ยคราวนี้ประเด็นเนี่ยผมบอกว่าผมขออนุญาตมีความเห็นที่ประชุมนะครับว่าน่าจะใช้คำว่าคีย์เวิร์ดว่านะครับว่าการซ่อมแซมและพัฒนาระบบประปาหมู่บ้านพอให้คำว่าพัฒนาตรงนี้พอฮะจะขยายจะปรับลดจะแก้ไขต่อเชื่อมอะไรก็ได้ใช้คำว่าพัฒนาตัวเดียวจบครับมันพูดว่าซ่อมแซมอย่างเดียวเหรอไปเลยค่ะครับเป่าล้างนี่ถือว่าซ่อมแซมใช่ครับผมไออาชีพก็อีกเรื่องนึงใช่ไหมแต่เนี้ยขยายได้ไหมครับผมขออนุญาตครับท่านประธานครับโดยเจตนารมณ์ของการใช้จ่ายเงินทดลองราชการนะครับเพื่อเน้นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นซึ่งกิจกรรมตามประกาศนี้เน้นการซ่อมแซมเครื่องอุปโภคบริโภคที่มีอยู่แล้วนะครับเพื่อให้กลับสู่สภาพเดิมนะครับอย่างเช่นกรณีการเป่าล้างบ่อบาดาลเนี่ยจะเน้นที่ว่าบ่อที่มีอายุการใช้งานเกิน5 ปีขึ้นไปนะครับหรือการซ่อมแซมระบบบาดาลเนี่ยจะต้องรู้ว่าอุปกรณ์ใดชำรุดบ้างนะครับที่จะดำเนินการซ่อมแซมได้ส่วนการวางท่อเมนระบบประปานี่ในความคิดของผมแล้วคิดว่าน่าจะเป็นการเน้นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเพื่อที่เป็นโครงการใหม่เป็นการขยายระบบประปาเดิมที่มีอยู่แล้วที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับอย่างทั่วถึงซึ่งไม่น่าจะเข้ากับหลักเกณฑ์ที่ว่าจะเข้าไปซ่อมแซมหรือปรับปรุงระบบประปาเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าท่อเมนที่เราจะวางเนี่ยไม่ใช่ท่อเมนที่ชำรุดนะครับเป็นท่อเมนที่วางระบบใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นการต่อเติมจากที่มีเดิมอยู่แล้วครับผมท่านครับ ค
เป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องหาเลยก็ได้นี่หรือยังไงชยุทธคือถ้าทางฝ่ายเลขามีความเห็นแบบนี้ก็ปิดประตูเลยคือการหาเลยหมายถึงว่าเรายังเห็นว่ายังมีข้อเนี้ยที่เอามาใช้ให้นั่นได้ไม่ใช่ไปโยนว่าก็ข้อ10มันบอกว่าให้ทิบดีมีอำนาจวินิจฉัยก็เลยส่งเรื่องเข้าไปให้วินิจฉัยอยู่เรื่อยๆแต่มันไม่เข้าหลักเกณฑ์คือเราต้องมีความเห็นว่าเนี่ยเนื่องจากไอ้ตรงนี้มันเขียนว่าอย่างนี้แต่เรามีความเห็นว่าอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ความเห็นว่าอย่างนี้เนี่ยคือดูเหมือนว่าที่ประชุมก็ออกไปในทางว่าไม่น่าได้ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าหาลือไปเนี่ยหมายถึงว่าที่ประชุมเนี่ยเห็นว่าน่าได้แต่ไม่แน่ใจแต่ถ้าเห็นว่าไม่น่าได้เลยก็ไม่ต้องส่งไปจริงไหมหาลือใช่แต่ต้องแต่ถ้าเราจะเอาดีแต่ว่าจะเอาแต่ต้องให้เหตุผลว่าความเห็นของเราถูกต้องหรือไม่ว่าแต่นี่ดูเหมือนว่าฝ่ายเลขาก็มีความเห็นว่าไม่ควรถ้าไม่ควรก็ตัดทิ้งก็เราคือต้องหาลือต้องหาลือเพื่อไม่ใช่ทีนี้เขาเกรงใจท่านในอำเภอนาวังสิไม่ใช่คือจริงผมชมท่านนะว่าท่านเนี่ยพยายามที่จะทำอะไรที่ให้มันเป็นประโยชน์กับชาวบ้านเพราะทำแล้วเนี่ยท่านคงมองในมุมนี้คือว่าในเมื่อเงินเนี้ยบอกว่าใช้ป้องกันภัยแล้งใช่ไหมทีนี้ท่านบอกว่าถ้าสมมติทำอย่างเงี้ยมันป้องกันได้ตอนนี้มีปัญหาว่าประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งไม่มีระบบประปาหมู่บ้านยังไม่ทั่วถึงการที่ท่านขอเงินจำนวนนี้ไปทำเนี่ยเพื่อที่จะให้ระบบประปาหมู่บ้านเนี่ยให้บริการได้ครอบคลุมแล้วประชาชนในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยจะไม่ประสบภัยอีกต่อไปถ้าสมมติจะหาลือไปต้องแบบนี้พอฟังได้ไหมล่ะถ้าจะทำแบบเนี้ยท่านอุตส่าห์ไปสำรวจมาด้วยตัวเองนะด้วยความถามความเห็นพวกเราว่าควรจะหารือไปก่อนไหมด้วยความเห็นแบบที่ผมว่าเนี่ยควรไหมเชิญครับที่ประชุมสสจ.เห็นด้วยว่าครับท่านประธานก็พี่น้องท่านประธานในประเด็นที่บอกว่าถ้าเมนของระบบประปาเนี้ยมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งอาจจะยังไม่ถึงนะครับหรือว่าบ้านอาจจะขยายขึ้นมาอีกนะครับก็เพราะฉะนั้นคือคนที่ขยายหลังระบบประปาเดิมเนี่ยซึ่งหน่วยงานที่ทำเบื้องต้นเนี่ยอาจจะทำไม่ถึงคนนี้จะเดือดร้อนได้ก็เพราะฉะนั้นคือทางท่านนายอำเภอในวังเขาบอกว่าจะขยายระบบตัวนี้เพิ่มเข้าไปก็จะประเด็นตรงนี้ก็เห็นด้วยครับผมครับผมคิด2ข้อแรกเนี่ยถ้าหาลือไปก็เป็นประโยชน์กับคณะกรรมการทุกท่านแม้กระทั่งท่านผู้ว่าด้วยและทุกการถ้าหากตอบมาเนี่ยผลเป็นประการใดเนี่ยดำเนินการได้ก็ดำเนินการต่อก็ไม่ได้เสียหายที่กรณีน้ำหนักหาลือนะครับประเด็นที่2เนี่ยถ้าหากว่าจะทำไปโดยใช้อำนาจของคณะกรรมการเนี่ยเสียงส่วนมากตัดสินพิจารณาเนี่ยนะครับก็น่าจะปรับเปลี่ยนชื่อโครงการเนี่ยให้สอดคล้องกับ 4.3 ในประกาศกรมป้องกันนะครับที่ว่ากำหนดซ่อมแซมระบบประปาเนี่ยบอกว่าซ่อมแซมและพัฒนาเนี่ยจบคำว่าเติมพัฒนาเนี่ยซ่อมแล้วมันต้องดีขึ้นกว่าเดิมมันสอดคล้องกับว่าพัฒนานะครับผมมีความเห็นแค่นี้ครับสสจ.เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา2ประเด็น1หารือไป2ลงมติเห็นชอบเลยที่ประชุมพิจารณาว่าไงครับใครเห็นด้วยตามข้อ1หารือไปยกมือขึ้นให้ยกมือเขาไม่ได้ให้พูดจะพูดใช่ไหมเชิญนะ
หาลือไปเห็นด้วยนะคะแล้วก็ให้เพิ่มเติมในลักษณะที่ว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะทำให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลืออย่างยั่งยืนด้วยนะคะเพราะว่าตรงนี้เราสามารถใช้เงินตัวนี้ที่จะทำในเมื่อกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆก็ไม่มีตรงนี้อยู่แล้วก็ใช้โอกาสตัวเนี้ยใช้ให้ช่วยเหลือประชาชนได้ต่อไปให้ยั่งยืนนะคะตกลงจะพูดต่อหรือจะยกมือเอาสองอันตอนนี้มีทางเลือกอยู่สองทางหารือไปหรือเห็นชอบเลยไม่ได้บังคับนะคณะกรรมการชุดนี้ฟรีสไตล์เลยไม่มีธงครับหรืออันที่สามก็ได้บอกว่าตัดทิ้งเอาทุกคนรับผิดชอบนะครับไปเลขาขอมติครับขออนุญาตประเด็นแรกใครคิดว่าจะต้องหารือครับขออนุญาตยกมือขึ้นครับขออนุญาตว่าหารือแล้วก็แบบท่านทสจ.พูดด้วยนะคะคือโครงการก็ต้องเป็นให้เข้าในเกณฑ์ค่ะผู้เข้าร่วมประชุมขอเสนอนิดนึงได้ไหมครับได้ ก็อย่างนี้ครับผมว่าเรื่องนี้การใช้งบป้องกันเนี่ยเป็นครั้งแรกแต่ในความคิดผมก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ว่าเราเสนอเข้าไปก่อน แล้วก็เป็นความเห็นจากส่วนกลางถ้าตอบมาแล้วเป็นในทางที่ดีเราต้องจะเป็นอีกมิติหนึ่งในการที่จะใช้งบประมาณในการที่ดูแลพี่น้องประชาชนในโอกาสต่อไปผมคิดว่าอย่างนั้นครับท่านประธานครับ